ครับนี่คนท้องอ่ะนี่เลยสิไปกี่ตังค์จำไม่ได้อุ้ยทะเลท้องครับ ถูกค่ะใหม่ๆสดๆจ้าเนื้อไม่นิ่มไม่มันไม่ต้องไปนะคะไม่มีคนเลย มาชิมได้จ้าคนละครึ่งได้นะคะมาเปิดไข่เปิดไข่แช่ค่ะแล้วร้านเป็นเตาเลย350 เลยนะครับจากคนละครึ่งได้นะคะทีเดียวเหลือบาทเดียวหอยหวานแม่ชิมได้เลยสั่งได้เลยจ้าน้ำเย็นๆเลย สาลายไหหวานทุกก่อนได้เลย ไปหาที่นั่งนี่ตั้งเลยค่ะที่วันได้นะคะเดี๋ยวก็จะเซ็นหน้าตาก็ไปแก้ไขได้นะคะกดลงอันนี้ที่ยังไม่ก่อนได้ค่ะ ไอ้บอกไอ้แกไปบอกไอ้ตุ้มแล้วเฮ้ยหมดของเหล็กปูมาได้เยอะแล้วจำได้ของรู้เนี่ยเฮ้ยมันเย็นไปหมดเลยอ่ะมันตีไม่ดีขึ้นมันเย็นไปหมดเลยหวานดีแล้วเดี๋ยวหมดแล้วคุณดูนี่เหรอจริงๆเป็นสดชาไทยมะนาวช็อกโกแลตนะเป็นแค่เป็นจ้าจ้าแบบ80 บาทจ้าแกะกะทิ50 บาท100เลยค่ะลองได้เป็นอร่อยตัวมีเนื้อมีมันมีไข่นะ6 ไม้ 50ค่ะปลาหมึกก็50 บาทค่ะได้กุ้งมีกะเพรา100จ้าเข้ามาดูกันนะครับ พี่ดูก่อนได้เลยจ้า ใครรับเลยเหรอโทรศัพท์เราเพิ่มข้างบนแน่นอนนะกินแน่นะไปเดินบนลองไม่กินไอ้นี่โป่งเอ้ยทำไมไข่ป้าถูได้ป้าก็ได้ไม่กินน้ำเลยไปเอ๋ป้าคนนี้เรากันน้องเราไม่เป็นหางคูหรอ
ไปนี่งั้นไปหา มาแล้วที่กี่โมง ยายรออยู่นี่กันนะคือแม่เปิดอะไรเนี่ยทอง ไม่รู้ที่กี่โมงอืม